สวัสดีค่ะวิดีโอสอนร้อยลูกปัดนะคะเดี๋ยววิดีโอนี้จะมาสอนทำกระเป๋าจิ๋วนะคะคือมีแฟนเพจแนะนำมานะคะบอกว่าสอนทำกระเป๋าจิ๋วแบบอื่นหน่อยนะคะแบบอื่นนี้ก็คือว่าเคยลงไป2แบบแล้วนะแล้วก็ยังมีอีกหลายแบบเลยค่ะที่ยังไม่เคยลงสอนนะคะอันนี้คือใช้ลูกปัดสีขาวสีฟ้าสีขาวด้านบนคือขนาด4มิลค่ะสีฟ้าด้านล่างตรงนี้คือ5มิลนะคะสีทองก็คือ4มิลค่ะและก็สีเงินเล็กๆคือ2มิลนะคะเนี่ยค่ะแบบนี้คือสอนไปแล้วนะคะมีลงวิดีโอสอนแล้วทั้ง2แบบเลยนะคะเดี๋ยวจะมีลิงก์แปะไว้ใต้คลิปให้นะคะเผื่อว่าใครสนใจอยากจะลองทำดูนะคะได้ลงสอนทำไปแล้วนะคะที่สีแดงวิ้งวิ้งแบบนั้นก็คือมันเป็นคริสตัลแท้ของสวาลอฟสกี้นะคะเดี๋ยววิดีโอนี้เราจะมาสอนแบบนี้กันนะคะใช้เม็ดขนาด4มิล5มิลนะคะสีขาวก็ใช้5มิลด้วยนะคะ8เม็ดนะคะและก็ลูกปัดสีเงินแบบนี้ค่ะ2มิลค่ะเอ็นเราจะใช้เบอร์25-30นะใช้ได้2เบอร์ค่ะให้เราตัดเอ็นมา1เส้นค่ะความยาวสัก150เซนนะคะเริ่มต้นนะคะให้เรา100สีฟ้าลงไป3เม็ดนะคะ3เม็ดไซส์ขนาด5มิลนะคะสวนเม็ดที่3ทางซ้ายค่ะสวนลงมาเลยค่ะมันก็จะออกมาเป็น3เหลี่ยมแบบนี้นะคะต่อไปให้เราใส่ทางขวา1เม็ดนะคะแล้วก็ทางซ้าย2เม็ดนะขวา1ซ้าย2สวนเม็ดที่2ลงมานะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปค่ะขวา1ซ้าย2ทำเหมือนเดิมนะคะแล้วก็สวนลงมาค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกค่ะขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดค่ะสวนลงมาค่ะทำอีกครั้งหนึ่งค่ะก็คือทำให้เม็ดกลางนับได้ทั้งหมด5เม็ดนะคะแบบนี้ค่ะจุดสีแดงที่เห็นค่ะก็คือ5เม็ดนะต่อไปให้เราใส่ทางซ้าย2เม็ดนะคะแล้วเราก็สวนเม็ดที่2ลงมาค่ะต่อไปค่ะให้เราใส่1เม็ดขนาด4มิลนะ4มิลสีฟ้า1เม็ดและ5มิล2เม็ดค่ะใส่4มิลก่อนตามด้วย5มิล2เม็ดนะคะแล้วก็สวนลงมาค่ะเมื่อสวนลงมาแล้วทางขวาก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดค่ะเม็ดด้านข้างนะคะจากนั้นใส่ทางซ้าย2เม็ดสวนลงมานะคะทุกครั้งที่สวนลงมาเส้นทางขวาเราจะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดนะคะเมื่อร้อยสอดเอ็นไปแล้วซ้ายก็ใส่2อีกค่ะก็คือเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะใส่2เม็ดสวนลงมาตรงนี้มีสีขาวด้วยนะสีขาวขนาด5มิล1เม็ดนะคะตรงนี้ขวาก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไปนะคะซ้ายก็ใส่2เม็ดเหมือนเดิมแต่ใส่ขาวกับฟ้านะคะทำแบบเดิมขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะตรงนี้ก็ใส่2เม็ดสวนลงมานะคะเส้นทางขวานะคะตรงนี้ร้อยสอดเอ็นข้ามไป1นะคะเราสามารถปรับวิดีโอให้เล่นช้าลงได้ด้วยการกดไปที่จอ
ด้านบนนะคะมันจะมีจุด3จุดมุมบนขวานะคะเผื่อว่าถ้าใครทำไม่ทันนะคะตรงนี้มี4มิล1เม็ดนะคะให้เราสวน4มิลลงมาฝั่งขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะแล้วก็ใส่ทางซ้าย2เม็ดสวนลงมาค่ะเมื่อสวนลงมาแล้วเส้นทางขวาก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป1นะคะแล้วก็ใส่2เม็ดสวนลงมาอีกนะคะก็คือใส่2ส่วนลงมาขวาสอด N1 จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะตรงนี้ใส่ขาวก่อนตามด้วยสีฟ้าส่วนสีฟ้าลงมาขวาร้อยสอด N ข้ามไป1เม็ดทำอีกครั้งลงมาขาวฟ้าซ้ายก็ใส่2ส่วนลงมาอีกค่ะตรงนี้ขวาร้อยสอด N ข้ามไป2นะคะข้ามเม็ดใหญ่ไป1เม็ดเม็ดเล็กไป1เม็ดนะคะแล้วก็ใส่แค่1เม็ดส่วนลงมาค่ะจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะลองดูว่าของเราตรงกับวิดีโอไหมนะต่อไปค่ะใส่5มิล1เม็ด4มิล2เม็ด4มิลจะมีสีขาว1สีฟ้า1นะคะตรงนี้คือมี2ไซส์นะในวิดีโออาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะใส่เม็ดใหญ่ลงมาก่อนตามด้วยเม็ดเล็ก2เม็ดค่ะทางขวาก็ร้อยสอด N ข้ามไป1ค่ะใส่ทางซ้าย2ค่ะ4มิลก่อน1เม็ดนะแล้วก็ตามด้วยสีฟ้า5มิลค่ะขนาด5มิลนะคะสีฟ้าขวาร้อยสอด N ข้ามไป1เม็ดนะคะใส่2เม็ดเหมือนเดิมใส่4มิล1เม็ดค่ะข้างบนคือขนาด5มิลนะคะมันจะเป็น2ไซส์นะคะตรงนี้สวนลงมาค่ะทางขวาก็ร้อยข้ามไป1นะคะซ้ายใส่ขาวชมพูค่ะสีขาวคือขนาด4มิลนะคะสีชมพูคือขนาด6มิลค่ะลายนี้มีใช้สีชมพู2เม็ดค่ะเม็ดขนาด6มิลนะคะเมื่อสวนลงมาทางขวาก็ร้อยสอด N ข้ามไปทุกครั้งนะคะแล้วก็ใส่4มิล1เม็ด5มิล1เม็ดนะคะสวนเม็ดบนสุดลงมาค่ะแล้วก็เราก็ทำแบบนี้ไปรอบๆนะคะ2เม็ดสวนแบบนี้ค่ะ2เม็ดสวนขวาสอด N 2เม็ดสวนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเมื่อสวนลงมาทางขวาก็จะร้อยสอด N ข้ามไป1นะคะใส่ไซส์อะไรบ้างสีอะไรบ้างให้เราใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะคะเทคนิคการร้อยลูกปัดคือใส่จำนวนเม็ดให้ตรงตามวิดีโออย่าใส่ขาดหรือเกินนะคะชมพูขาวสวนชมพูลงมาค่ะตรงนี้ที่ถูกต้องคือต้องใส่สีขาวทั้ง2เม็ดนะคะในวิดีโอนั้นคือผิดนะคะใส่สีฟ้าลงมาให้เราแก้ไขเป็นใส่สีขาวทั้ง2เม็ดนะคะ
เนี่ยค่ะดูในรูปจะสังเกตเห็นว่าเม็ดที่วงกลมนั้นควรจะเป็นสีขาวค่ะแต่ในวิดีโอนั้นใส่สีผิดต้องขออภัยด้วยนะคะไม่ได้แก้ไว้ให้เราร้อยสีขาวทั้ง2เม็ดลงมาแล้วก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดนะเสร็จแล้วก็ใส่1เม็ดสวนลงมาค่ะก็คือเราจะได้ครึ่งกระเป๋าขึ้นมาแล้วนะคะแบบนี้นะคะเราทำมาครึ่งนึงแล้วนะต่อไปเราจะขึ้นแถวถัดไปค่ะใส่4มิลค่ะ4มิลทั้งหมดเลยเม็ดเล็กนะคะ3เม็ดสวนลงมาค่ะตรงนี้ใส่4มิลกับ2มิลนะคะก็คือใส่1เม็ดสีขาว2เม็ดเล็กสีเงินนะคะสวนทั้ง2เม็ดเล็กเลยนะคะสวนลงมาเมื่อสวนลงมาทางขวาก็ร้อยข้ามไปค่ะ1เม็ดค่ะซ้ายก็ใส่2สวนลงมาค่ะขวาก็ร้อยข้ามไป1ซ้ายก็ใส่2ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบนะคะเราแค่ใส่เม็ดให้ตรงตามวิดีโอแค่นั้นเองนะคะใส่2เม็ดมาเรื่อยๆค่ะถึงมุมข้างตรงนี้เราจะมีใส่2เม็ดสีเงินด้วยนะคะเม็ดเล็กๆซึ่งเป็นขนาด2มิลค่ะอันนี้ให้สวนทั้ง2เม็ดลงมาเลยนะคะขวาก็ทำเหมือนเดิมร้อยข้ามไป1ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบวงเลยค่ะตรงนี้เราก็จะร้อยสอดเอ็นข้ามไป2นะคะเพราะว่าวงกลมจะมาบรรจบกันนะคะต่อไปเราจะขึ้นแถวใหม่ค่ะใส่เม็ดให้ตรงตามวิดีโอนะคะตรงนี้สีขาว1สีเงิน2และสีขาว1นะคะสวนเม็ดสีขาวลงมาค่ะเมื่อสวนลงมาขวาก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะซ้ายใส่สีเงิน2เม็ดนะคะสีขาว1แล้วก็สวนลงมาค่ะตรงนี้ใส่สีเงินทั้ง4เม็ดเลยนะคะแล้วก็สวนทั้ง4เม็ดค่ะสวนลงมาเลยนะขวาก็ร้อยข้ามไป1ค่ะแถวนี้จะเริ่มใช้เม็ดสีเงินเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ใส่1เม็ดสวนลงมาค่ะตรงนี้ทุกครั้งที่สวนลงมาฝั่งขวาจะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1นะคะเส้นทางซ้ายค่ะให้เราร้อยไปที่เม็ดสีเงิน2เม็ดในวงกลมนี้นะร้อยสอดเอ็นข้ามมาก่อนนะคะแล้วก็ใส่1เม็ดสีขาวลงมานะคะขวาก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะซ้ายร้อยไปที่สีเงินนะคะ2เม็ดที่วงกลมนี้นะคะเราจะร้อยสอดเอ็นข้ามไปก่อนนะคะจากนั้นเราก็ใส่สีขาวลงมา1เม็ดค่ะต่อไปค่ะใช้เส้นทางขวาร้อยข้ามไป1แล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายใส่สีเงิน2สีทอง2ค่ะสีทองนั้นคือเม็ดขนาด4มิลนะคะ
ช้เส้นฝั่งซ้ายนะคะร้อยสอดเอ็นข้ามไปที่เม็ดสีเงิน2 เม็ดที่วงกลมไว้นะคะจากนั้นใช้เส้นเดิมค่ะร้อยข้ามไปอีกค่ะสีเงิน2 เม็ดนะคะตรงวงกลมสีแดงค่ะก็จะออกมาแบบนี้นะคะให้เราใส่1 เม็ดสีขาวสวนลงมาค่ะแล้วทางขวาก็ร้อยสอดเอ็น1 เม็ดนะคะทางซ้ายค่ะใส่สีเงิน2สีขาว1สวนเม็ดสีขาวลงมาค่ะขวาก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะตรงนี้จำได้นะคะใส่4 เม็ดสวนลงมาทั้ง4 เม็ดเลยค่ะเราจะทำให้เหมือนกับฝั่งโน้นนะคะก็คือทั้ง2 ฝั่งต้องทำเหมือนกันอยู่แล้วนะคะต่อไปขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1 เม็ดค่ะแล้วก็ใส่สีขาว1 เม็ดลงมานะคะขวาก็ร้อยข้ามไป1ค่ะตรงนี้เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีเงินไป2นะคะที่วงกลมสีแดงนี้นะข้ามไปเลยค่ะจากนั้นให้เราใส่1 เม็ดลงมาค่ะอันนี้คือร้อยเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราไม่ใส่เม็ดแล้วนะให้ใช้เส้นทางขวาร้อยวนไป3 เม็ดเลยค่ะเม็ดที่1เม็ดที่2และเม็ดที่3นะคะร้อยลงมาแบบนี้เส้นบนสุดนะคะร้อยไปที่เม็ดสีเงิน2 เม็ดร้อยไปทำไมเราจะทำสายกระเป๋านะคะแบบนี้นะแล้วก็ใส่เม็ดลงมาค่ะใส่สีทอง1สีเงินนั้นคือ20 เม็ดนะคะและตามด้วยสีทองอีก1ค่ะแล้วก็มาร้อยเม็ดฝั่งตรงข้ามเม็ดสีเงิน2 เม็ดตรงนี้นะคะที่วงกลมให้เห็นชัดๆตรงนี้เลยนะร้อยข้ามมาเลยค่ะอันนี้คือสายกระเป๋านะคะเสร็จหมดแล้วนะคะตอนนี้ให้เราใช้เอ็นทั้ง2 เส้นเนี่ยร้อยมาเจอกันร้อยให้เอ็นมาเจอกันแล้วก็จับมัดค่ะร้อยซิกแซกไปตามเม็ดนะคะเมื่อเอ็นมาเจอกันเราจับมัดให้แน่นๆก่อนนะคะแบบนี้ก็คือไม่มีหลุดแล้วนะคะขวาทับซ้ายซ้ายทับขวามัดให้แน่นๆเอ็นอย่าเพิ่งตัดทิ้งให้เราร้อยเก็บเอ็นก่อนปมที่เรามัดก็ดึงเข้าไปข้างในเม็ดนะแอบไว้จะได้ดูสวยๆนะคะจากนั้นก็ร้อยซิกแซกไปมาร้อยเก็บเอ็นค่ะร้อยเก็บเอ็นให้แน่นๆทั้ง2 เส้นเลยนะคะแล้วก็ตัดทิ้งไปนะอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเป็นกระเป๋าจิ๋วน่ารักอันนี้คือลายเฉียงค่ะซึ่งวิธีทำคือเหมือนกันเลยนะคะเพียงแต่ใส่ตำแหน่งสีไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะใช้แต่สีขาวสีเดียวล้วนนะคะอยากจะตกแต่งยังไงก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยค่ะอยากจะใช้สีอะไรทำแบบไหนคลิปจบแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ